วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับเรื่องการที่ว่าเราจะอยากจะส่งออกไปในประเทศเพื่อนบ้านตอนนี้กระแส AC กำลังมาแรงเนาะก็ผมมีโอกาสได้ไปประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยบ่อยละ CLMV นี่บ่อยมาก C คือเขมรเนาะ L คือลาว M ก็คือเมียนมาแล้วก็ B ก็คือเวียดนามเนาะผมไปบ่อยๆประเทศเหล่านี้ผมก็มีตลาดมีอะไรอยู่บ้างในประเทศเหล่านี้นะครับก็วันนี้จะมาพูดให้ฟังเกี่ยวกับว่าผมเริ่มต้นยังไงผมเข้าไปขายในประเทศเหล่านี้ได้อย่างไรก็ลองฟังกันดูเลยผมต้องบอกว่าตัวเองมีโปรไฟล์เป็นมายังไงก่อนเนาะผมเรียนตรีอยู่ที่ ABAC อัสสัมชัญนะฮะคณะอังกฤษธุรกิจเหมือนกับบางคนเมื่อกี้เนาะแต่ว่าไมเนอร์ที่ผมเรียนเนี่ยผมเรียน International Business Management ซึ่งณตอนนั้นตอนที่ผมเรียนตรีเนี่ยผมก็มีเป้าหมายชัดเจนเลยว่าโอเคหลังจากผมจบตรีมาเนี่ยผมอยากจะต่อยอดให้ที่บ้านด้วยกันที่ว่าจะส่งออกไปต่างประเทศเพราะว่าตอนที่ผมเรียนอยู่เนี่ยผมได้มีโอกาสเข้าไปในออฟฟิศบ้างไปเข้าไปช่วยงานเขาเราได้ดู annual report รายงานประจำปีว่าเมื่อก่อนเนี่ยจากยอดที่เคยโตในประเทศเนี่ย 20% 30% ทำไมพอมาเริ่มเร็วๆนี้เนี่ยมันเริ่มจะเป็น 5% 10% เราก็เลยคิดว่าตลาดในประเทศเนี่ยมันน่าจะเริ่มเต็มแล้วเราขายในประเทศเดียวเนี่ยประเทศมันก็เล็กๆนะมันไม่เหมือนโลกที่ใหญ่กว้างมากๆถ้าเราขายออกไปนอกประเทศได้เนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสที่จะเพิ่มยอดขายให้เราได้ดับเบิลขึ้นไปเลยก็เลยมีความคิดณตอนนั้นว่าโอเคหลังจากเราจบตรีมาเนี่ยเราจะมาพยายามจะต่อยอดไปช่วยทำงานที่บ้านเราก็เลยได้มีโอกาสไปทำงานที่พอหลังจากจบตรีเนี่ยก็ไปสมัครงานที่กสิกรไปอยู่ฝ่ายต่างประเทศที่กสิกรนะฮะก็ตอนนั้นไปทำงาน3เดือนแรกเนี่ยเขาให้เราเรียนเกี่ยวกับ LC ล้วนๆเลยกฎเกณฑ์ของแบงค์ที่ต้องใช้เนี่ย3เดือนแรกเขาจ่ายเงินให้เราด้วยนะแล้วเขาก็ให้เราเรียนด้วยแต่พอหลังจากผมจบ3เดือนเนี้ยเขาก็ไม่ได้ให้ผมทำ LC ตอนนั้นผมโกรธมากก็ให้ผมไปทำแผนกเกี่ยวกับโอนเงินไปต่างประเทศเราตรวจตั๋วเงินไปต่างประเทศนะฮะอย่างเช่นสมมติคุณบุญมีเรียนอยู่ที่ต่างประเทศคุณสมศรีเป็นแม่ของคุณบุญมีเนี่ยก็จะไปโอนเงินให้ลูกที่อยู่ต่างประเทศก็จะไปที่สาขาเนี่ยก็จะไปเขียนแอปพลิเคชันต่างๆว่าโอเคจะโอนไปค่าอะไรมีใบเสร็จอะไรบ้างมีพาสปอร์ตคืออะไรเขาก็ทุกอย่างที่สาขาก็จะรวมเอกสารแล้วก็ส่งมาที่ส่วนกลางก็จะมีน้องเอาซอร์สฮะมาคีย์ให้เราแล้วเราก็เป็นคนตรวจว่าชื่อตรงไหมรหัสบัญชีตรงไหมไปที่นี่มีอะไรบ้างไปค่าหน่วยกิจเนี่ยต้องมีใบเสร็จจากมหาลัยมาเพื่อป้องกันการฟอกเงินฮะของทางแบงก์ก็ทำอยู่ได้ประมาณ2ปีรู้สึกเรียกว่าไม่ค่อยได้ใช้ความสามารถเพราะว่าเราก็วันๆหนึ่งก็นั่งตรวจเอกสารให้มันตรงกันแค่นั้นเองซึ่งมันไม่ต้องเป็นเราก็ได้เราคิดอย่างนั้นตอนนั้นก็เลยคิดว่าโอเคตัดสินใจไปเรียนต่อที่อังกฤษฮะที่ลอนดอนที่เราไปเนี่ยเราไปแบบหลายคนอาจจะคิดว่าไปเรียนที่อังกฤษเนี่ยต้องแบบชีวิตหรูหราเนาะจิบชาตอนบ่ายๆอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ฮะของผมที่ไปเรียนเนี่ยคือขอไปแค่ค่าเรียนอย่างเดียวขอไปแค่ค่าเรียนแล้วหลังจากนั้นคือทุกอย่างผมทำงานแล้วก็จ่ายด้วยตัวเองหมดในการอยู่ที่นู่นค่าหอเนี่ยห้องผมเนี่ยประมาณ2เมตรครึ่งคูณ2เมตรครึ่งเดือนละ 20,000 มีแค่อ่างล้างหน้ามีตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีเตียงเล็กๆให้เราแค่นั้นเองเดือนละ 20,000 ผมก็ไปพร้อมกับเงินโบนัสที่ได้มาจากกสิกรเนี่ยฮะมีอยู่ประมาณ 70,000 บาท 70,000 บาทเราไปเนี่ยเราคิดว่าเราอยู่ได้สัก2เดือนตอนเราอยู่ที่อังกฤษเราคิดว่าโอเคน่าจะอยู่ได้สัก2เดือนแต่พอไปถึงอาทิตย์แรกเราต้องจ่ายค่ามาจำหอเนี่ย3เดือน 60,000 หมดไปละทำไงล่ะทีนี้ทำงานนะ2อาทิตย์แรกเราก็ไม่รู้ทำไงเราจะไปหางานยังไงเนาะเราเห็นมีรถเมล์เราก็นั่งรถเมล์ไปบอกกับตัวเองว่าเห็นร้านอาหารไทยที่ไหนเนี่ยร้านแรกเราลงไปแล้วก็ไปสมัครงานเลยพอเราลั่งไปเรื่อยๆแล้วก็มองข้างทางไปพอเราเห็นเราก็ลงไปสมัครงานก็เดินเข้าไปดื้อๆเลยฮะสวัสดีครับพี่ครับผมเพิ่งมาเรียนฮะผมจะมาสมัครงานแล้วเราก็ได้งานทำโหเราอยู่ที่นู่นแบบเราไม่ค่อยมีเพื่อนฮะช่วงแรกๆเพราะว่าผม9 โมงผมเรียนเที่ยงผมต้องเที่ยงเพื่อนๆเขาไปกินข้าวกันที่แคนทีนผมต้องวิ่งกลับห้องไปทำกับข้าวกินไม่มีเงินซื้อฮะข้าวเนี่ยไม่มีจริงๆตอนนั้นเราต้องทำงานแล้วก็พอหลังจากกินข้าวเสร็จเราก็ไปเรียนต่อ4 โมงเราก็วิ่งไปทำงานละเพื่อนเขาก็ไปแฮงเอาท์ไปผับไปบาร์กันแต่เราก็ไม่ได้ไปตี 2เรากลับมาบ้านมาอาบน้ำมาทำกันบ้านตี 4ได้นอน9 โมงตื่นไปเรียนอีกละชีวิตผมเป็นอย่างเงี้ยแรกๆก็เหนื่อยมากๆที่ตอนที่อยู่อังกฤษนะฮะแต่พอเราจบมาแล้วเนี่ยเราได้ใบปริญญาเรามองกลับไปเราก็รู้สึกภูมิใจว่าเราเราก็ทำเต็มที่เลยตอนที่เราเรียนถึงมันจะไม่ได้เกียรตินิยมอะไรต่างๆแต่ก็รู้สึกโอเคภูมิใจสำหรับที่ได้ไปเรียนจบมาแล้วก็ประวัติการทำงานผมเมื่อกี้ที่เล่าไปแล้วก็มี KBank นะฮะแล้วก็พอหลังกลับมาจากอังกฤษเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสไปทำ corporate sale ของdealer Benz ของเพื่อน
ซึ่งดีลเลอร์เบนซ์ของเพื่อนเนี่ยเพิ่งเปิดใหม่แล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรแฟลกชิพสโตร์ซึ่งเป็นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเราก็เลยไปทำได้เป็น corporate sales manager ซึ่งคือเวลาบริษัทใหญ่ๆจะซื้อรถซื้ออะไรอย่างเงี้ยเราจะมีส่วนลดพิเศษให้นั่นแหละเราต้องพาทีมเข้าไปขายรถให้กับบริษัทใหญ่ๆต่างๆแต่ว่าพอทำแล้วเรารู้สึกเราเป็นคนที่ไม่ได้อินกับรถมากเรารู้สึกรถก็คือพาหนะในการใช้ชีวิตแค่นั้นเองไม่ใช่เป็นเครื่องโชว์ความมีฐานะเราไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องขับรถหรูอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้อินกับรถเท่าไหร่ทำได้อยู่6 เดือนฮะก็กลับมาทำงานที่บ้านแล้วช่วงนั้นปี58พอดีช่วงที่ AC เพิ่งเปิดตอนนั้นทุกคนพูดถึง AC เยอะมากๆที่บ้านก็เลยบอกว่าโบ๊ทกลับมาช่วยทำหน่อยกลับมาช่วยทำที่บ้านหน่อยเป็นแบรนด์นี้ฮะนกโคโลกหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักหลายๆคนอาจจะแบรนด์อะไรแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยกินเจียงลูกชิ้นปลาก๋วยเตี๋ยวท่าสยามอะไรต่างๆเนี่ยใช้ของผมซะส่วนใหญ่ผมจะขาย B2B ฮะมันจะอยู่หลังร้าน B2B ก็คือ business to business เขาซื้อของเราไปทำธุรกิจต่อเช่นร้านหมูกระทะโรงงานหมักหมูขายหรือจะเป็นโรงงาน frozen food ก็ตามก็จะมีสินค้าของผมอยู่เพราะว่าเราขายเมื่อกี้อย่างที่ทุกคนทำกันมา BMC business model canvas ใช่ไหมฮะก็ของผมเนี่ย value proposition ของนกโคโลกเนี่ยก็คือ smart pay ฮะใช้จ่ายอย่างฉลาดซึ่งถ้าลูกค้าที่เป็นแม่ค้าพ่อค้าที่เป็นร้านอาหารตามสั่งหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเข้าไปในแมคโครหรือว่าในตลาดก็จะไปเจอสินค้าหลายๆอย่างหลายๆแบรนด์ของผมเนี่ยถูกที่สุดแบรนด์ที่แพงที่สุดเนี่ย259 บาทผมไม่ขอเอ่ยแล้วกันว่าแบรนด์อะไรแล้วของผมเนี่ย59 บาทถูกกว่ากัน200มาตรฐานก็ไม่ได้ต่างไม่อาจจะต่างกันแหละฮะแต่ว่าด้วยความที่เวลาคนจะใช้น้ำมันหอยเนี่ยเขาก็เอาไปปรุงต่อก็จะมีเรื่องของใส่ซอสปรุงรสเพิ่มซีอิ๊วเพิ่มน้ำปลาเพิ่มเนาะเวลาทำก็เราก็เลยเป็นแบรนด์ที่เวลาคนแม่ค้าที่สามารถเข้ามาซื้อของเราเนี่ยก็จะลดไปละ200 บาทเท่ากับเขาก็ไม่ต้องขายข้าวเพิ่ม4 จานเขาก็ได้กำไรไปละนี่คือ value proposition ของโนโคโลฮะก็นี่ฮะผมก็จะพูดต่อไปว่าตอนที่ผมเข้ามานั่งทำงานแรกๆเนี่ยผมแบงค์มากๆเลยเราจะไปยังไงเพราะว่าตอนแรกเราคิดว่าโอเคเราเข้ามาทำเนี่ยก็คงมีใครที่แนะนำเราได้บ้างแต่ไม่ใช่เลยฮะเข้าไปถึงในบริษัทผมเนี่ยคนที่อ่านอีเมลภาษาอังกฤษได้เนี่ยมีผมคนเดียวเวลามีอีเมลภาษาอังกฤษมาเนี่ยผมก็ต้องเข้าไปช่วยเขาอ่านซึ่งบางทีก็ไม่ได้มีอะไรแต่ก็นั่นแหละผมก็เลยไม่มีคำแนะนำอะไรเลยผมเริ่มด้วยศูนย์เลยก็เริ่มจากการยังไงผมก็ไม่รู้จะทำยังไงตอนแรกผมก็เลยเซิร์ชใน Google ดูก็จะมีเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมการส่งตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศผมก็เซิร์ชดูว่าเขามีคอร์สอะไรหรือว่าเขามีกิจกรรมอะไรบ้างให้เราทำตอนนั้นที่ผมเจอคอร์สแรกเลยก็คือความรู้เบื้องต้นด้านการส่งออกถ้าผมจำได้นะรู้สึกจะต้องเสียเงินประมาณ 5,000 บาทก็เลยรีบสมัครไปเลยไปเรียนดูก็จะมีไอเดียหลายๆอย่างหลายๆทางว่าเฮ้ยเราจะออกไปต่างประเทศเนี่ยก็จะได้ไอเดียคร่าวๆรวมๆมาเราก็จะมากลั่นกรองกันดูก็จะมาดูเดี๋ยวมาดูในสไลด์ผมเนาะนี่ฮะประเทศเวียดนามหลายๆคนที่ผมไปถึงเนี่ยแรกๆผมไปถึงครั้งแรกเนี่ยผมรู้สึกว้าวมากๆเฮ้ยประเทศเขาไม่ได้ล้าหลังอย่างที่หลายๆคนคิดผมได้ยินมาว่าประเทศนี้เพิ่งพ้นสงครามมา50 ปีเองเขาจะเจริญแล้วเหรอเราไปเราจะกินจะอยู่ยังไงคิดว่าฮ่องกงนะดูมีตึกมีอะไรใหญ่ๆโตๆเต็มไปหมดก็มีความซีวิไลซ์แล้วครับที่นั่นเราเหมือนพอเราไปถึงครั้งแรกเนี่ยเราเหมือนกบตัวใหญ่เลยอยู่ในกะลามานานเราไม่รู้เลยว่าเฮ้ยประเทศที่พุ่งนานก็ไปถึงไหนกันแล้วก็เราไปถึงเราก็ว้าวฮะกับเวียดนามเป็นประเทศที่รู้สึกว่าโอกาสในการทำธุรกิจเนี่ยสูงมากๆเขาเพิ่งเริ่มเปิดเพลเยอร์ยังไม่เยอะแต่ก็อาจจะค่อนข้างมีเพลเยอร์ใหญ่ๆอยู่ในประเทศนี้ละอย่างเช่นพวกบริยูเกอร์ช้างอะไรพวกนี้ฮะเขาเข้าไปหมดละก็เบื้องต้นนะฮะข้อมูลเบื้องต้นของเขาเนี่ยพื้นที่ของเขา330,000ประมาณตารางกิโลเมตรนะฮะเทียบกับเราอยู่ที่500,000 กว่าตารางกิโลเมตรประเทศเขาเล็กกว่าเราแต่คนเขาเยอะกว่าเรา20 ล้านคนซึ่งจินตนาการได้ว่ามันแออัดมากๆในประเทศเขาก็เราจะสังเกตได้จากที่ว่าช่วงเลนจ์ของอายุเนี่ยจะอยู่ที่25 ถึง 54เยอะซึ่งตรงนี้คืออะไรตรงนี้คือช่วงชีวิตช่วงอายุที่ใช้จ่ายเยอะที่สุดแถวประเทศแถบเนี้ยจะอยู่ที่ตรงนี้เยอะมากๆเพราะเขายังเพิ่งเริ่มเปิดประเทศยังเพิ่งเริ่มมีการเบิร์ธอัตราการเกิดเขาเนี่ยจะสูงก็จะมีประชากรเยอะมากๆ